การทำ cross join จากตาราง2ตารางมันสามารถทำได้ง่ายเพราะว่ามันใช้เพียงแค่ add custom column ก็สามารถทำได้แล้วแต่ว่าถ้าข้อมูลนะครับมันมีตารางเพียงตารางเดียวแต่เราอยากทำ cross join ระหว่าง2คอลัมน์นี้นะครับก็คือ product และ size สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องสร้าง unique list จาก product ออกมาก่อน1ก้อนและก็สร้าง unique list จาก size ออกมาอีก1ก้อน จากนั้นเราจึงจะทำ cross join จาก2ก้อนนี้นะครับจากตารางนี้นะครับผมไปที่ Formula Bar แล้วก็ผมกดตรงนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเกิด apply step ขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งชื่อคอลัมน์1และมันจะอ้างอิงเท่ากับ source ซึ่งก็คือสเต็ปก่อนหน้ามันตรงนี้นะครับ ทีนี้เราไม่ได้ต้องการทั้งเทเบิลนะครับเราต้องการเพียงคอลัมน์เดียวก็คือคอลัมน์ชื่อ Product ดังนั้นเราสามารถระบุได้โดยการใช้วงเล็บก้ามปูนะครับตามด้วยชื่อคอลัมน์ Product แล้วก็ Enter ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น list นะครับแต่ว่าข้อมูลมันยังซ้ำกันอยู่ใน list เราต้องการข้อมูลใน list ที่ไม่ซ้ำกันดังนั้นเราต้องครอบด้วย mcode ชื่อ list.disk ทิ้งนะครับผมพิมพ์ list.disk disk ทิ้งนะครับแล้วก็ปิดวงเล็บ enter ตอนนี้เราได้ list ออกมานะครับซึ่งข้อมูลมันไม่ซ้ำกันใน list แล้วแต่ว่าเราไม่ได้ต้องการ list เราต้องการ table ดังนั้นเราต้องเปลี่ยน list ตัวนี้ให้เป็น table ก่อน mcode ที่เราจะใช้เปลี่ยน list เป็น table ก็คือ table from list นะครับผมพิมพ์ table from list ลงไปเปิดวงเล็บแล้วก็ปิดวงเล็บ enter ตอนนี้เราได้ออกมาแล้วเป็นเทเบิล1เทเบิลซึ่งมี1คอลัมน์ชื่อคอลัมน์1นะครับแต่เราไม่อยากได้ชื่อคอลัมน์เป็นคอลัมน์1เราอยากได้คอลัมน์นี้ชื่อ product นะครับดังนั้นเราสามารถเปลี่ยนชื่อคอลัมน์ได้โดยใช้ mcode ชื่อ table rename column นะครับผมพิมพ์ table rename column เติม s ด้วยเปิดวงเล็บแล้วก็คอมมาวงเล็บปีกกาตามด้วยชื่อคอลัมน์เดิมนะครับก็คือคอลัมน์1แล้วก็คอมมาอยู่ในปีกกาชื่อคอลัมน์ใหม่ product แล้วก็ปิดวงเล็บ enter ตอนนี้นะครับเราได้ข้อมูลออกมาแล้วเป็นเทเบิลซึ่งมี1คอลัมน์ชื่อคอลัมน์ product ผมขอเปลี่ยนชื่อสเต็ปตรงนี้นะครับเป็น create product สเต็ปถัดมานะครับเราก็จะสร้างอีก1ตารางออกมานะครับโดยที่จะเป็นตารางที่มีข้อมูล size ผมสามารถ copy ทั้งพวงนี้ออกไปได้เลยนะครับกด Ctrl C แล้วกด Escape ออกไปก่อนจากนั้นมาที่ตรงนี้นะครับ Add Step แล้วก็กด Ctrl V Enter มาแล้วนะครับตอนนี้เราได้สเต็ปใหม่ออกมาชื่อ Custom 1แต่ว่ามันเป็น Product ดังนั้นเราจะไปแก้นะครับการอ้างอิง Product ตรงนี้นะครับให้กลายเป็น Size แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ว่า Size ตรงนี้นะครับผมอ้างอิงตรงนี้ใหม่เป็น Size S-I-Z-E แล้วก็ชื่อคอลัมน์ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็น Size ด้วยแล้วก็กด Enter ได้ Size มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตั้งชื่อ apply step ตรงนี้นะครับว่า create size จากนั้นเราจะเอาสเต็ปนี้ครับ2สเต็ปนี้มารวมกันนะครับผมไปที่ add step นะครับแล้วก็ผมอ้างอิงไปที่ create product แล้วก็กด enter สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสเต็ปนี้นะครับโค้ดมันชื่อ create product ซึ่งมันอ้างอิงมาจากสเต็ปนี้นะครับดังนั้นผลของมันก็คือจะออกมาเป็น product แบบนี้นะครับ
จากนั้นที่สเต็ปนี้เราทำเหมือนเคสแรกนะครับไปที่ add column แล้วก็ custom column จากนั้นเราไปอ้างอิงที่ create size นะครับกดโอเคแล้วก็ตรงนี้เราก็จะได้ไซส์ออกมาเรียบร้อยจากนั้นก็จบแล้วครับสามารถ expand ตรงนี้ได้เลยทีนี้เรากลับมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับที่ cross join ตรงนี้นะครับเราอ้างอิงที่ custom 1โดยที่ custom 1คือตรงนี้และ custom 1มันอ้างอิงกลับไปที่ create product ซึ่งก็คือสเต็ปนี้นะครับดังนั้นมันหมายความว่า cross join ตรงนี้มันอ้างอิงมาที่ custom 1แล้วก็ custom 1มันอ้างอิงต่อไปที่ create product ดังนั้นเราสามารถอ้างอิงตรงๆจาก cross join ตรงนี้ไปที่ create product ไปได้เลยนะครับแล้วก็ delete custom 1ทิ้งได้นะครับที่ cross join ตรงนี้นะครับ custom 1ผมเปลี่ยนเป็น create product แล้วก็ enter แล้วก็ที่ custom 1ตรงนี้ผมสามารถลบทิ้งได้แล้วผลลัพธ์สุดท้ายยังคงเหมือนเดิมครับมีคอลัมน์ product และ size เหมือนเดิมทีนี้จากตารางนี้นะครับที่เราทำขึ้นมาเป็น cross join ตรงนี้ถ้าเราอยากจะเติมคอลัมน์อีกหนึ่งคอลัมน์เป็นคอลัมน์ quantity ซึ่งจะมาจากสเต็ปแรกก็คือ source นะครับตรงนี้นะครับ quantity แต่ว่าตารางนี้นะครับ quantity มันจะมีไม่ครบทุกไซส์ดังนั้นถ้าเราเติม quantity เข้าไปที่สเต็ปนี้นะครับสเต็ปสุดท้ายตรงนี้บางไซส์ที่ไม่มี quantity มันก็จะกลายเป็น null นะครับมาดูกันครับว่าเราสามารถทำได้ยังไงวิธีทำนะครับเราไปที่ Home นะครับแล้วก็ Merge Query ตรงนี้เราเลือกเป็น Table เดิมนะครับก็คือ Table 1คอลัมน์ที่ใช้อ้างอิงก็คือ Product และ Size นะครับกด Product แล้วก็กด Control ค้างไว้เลือก Size นะครับกด Product กด Control ค้างไว้เลือก Size นะครับแล้วก็กดโอเคโค้ดที่เกิดขึ้นก็คือมันจะบอกว่ามันอ้างอิงตารางแรกชื่อ expand column ก็คือมาจากตรงนี้นะครับเป็นอันที่หนึ่งและอันที่สองมัน merge ด้วย expand column อันนี้ก็คือตัวมันเองตรงนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งดังนั้นถ้าเราเปลี่ยน expand column ตรงนี้ให้กลายเป็น source ตรงนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นการอ้างอิงที่ source แทนนะครับผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น source s o u r c e กด enter จะสังเกตว่า Chart Size S นะครับมันมีข้อมูล Chart M มีข้อมูลแต่ Chart L มันไม่มีข้อมูลเพราะว่าที่ Source นะครับมันไม่มี Chart L มันมีแค่ S กับ M ตรงนี้นะครับจากนั้นที่ Mercury นะครับเราสามารถ expand ออกไปได้เลยเราจะเอาแต่ quantity เราเลือก quantity กดโอเคผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับจะได้คอลัมน์นี้นะครับแล้วก็บรรทัดที่เป็น null ซึ่งไม่มีใน source นะครับ